อย่างนี้ผมว่าไม่สุกแน่นอนนะครับเราต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าอีกก่อไฟใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นถ่านนะครับขณะนี้นะครับไก่ก็สุกแล้วนะครับหลังจากที่ได้ย่างไปนะครับนี่นะครับอาหารมื้อเย็นของเรานะครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะมารับประทานกินกันนะครับครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เมนูไก่ย่างในตอนเช้านะครับก็สุกแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมากินกันเลยนะครับมารับประทานกันเลยนะครับ
อร่อยนะครับ ไก่ย่างเกลือนะครับ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็มากินกันนะครับ